ดีค่ะกลุ่มพวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องอะไรโมเดลสัญญาณไฟจราจรอัตโนมัติโดยมีสมาชิกดังนี้สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวปารวีเสือย้อยเลขที่ 20สวัสดีครับผมนายนรุช จันทร์วันเลขที่ 12 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 ครับที่มาและความสำคัญของโครงงานในปัจจุบันปัญหาการจราจรติดขัดนับเป็นปัญหาสำคัญที่มีผลกระทบต่อด้านคมนาคมและคุณภาพชีวิตของประชาชนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้โดยเฉพาะในเขตเมืองบริเวณสี่แยกต่างๆที่มีรถจำนวนมากการระบบสัญญาณจราจรจึงมีบทบาทสำคัญเข้ามาเพื่อลดอุบัติเหตุและระเบียบต่างๆสาเหตุที่ดิฉันได้มาทำโครงงานนี้คือบริเวณหน้าโรงเรียนช่างอวดในตอนเช้าและหลังเลิกเรียนมีผู้ปกครองและรถรับส่งจำนวนมากทำให้การจราจรติดขัดการควบคุมไฟจราจรและการจัดจราจรวิธีเดิมอาจทำให้เกิดปัญหารถติดทำให้เกิดความล่าช้าและส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะวัตถุประสงค์เพื่อสร้างแบบจำลองสัญญาณไฟจราจรอัตโนมัติไลฟ์โมเดลศึกษาการทำงานของระบบไฟจราจรแบบตั้งเวลาและพัฒนาทักษะการเขียนโปรแกรมควบคุมด้วยบอร์ด Arduino Uno D3 ครับต่อไปเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ 1. แบบจำลองการจราจร 2. บอร์ด Arduino Uno R3 3. โปรโตบอร์ด 4. สายไฟต่อวงจร 5. หลอดไฟ LED ทั้ง 3 สี มีสีเหลือง สีแดง สีเขียว 5. โน้ตบุ๊ก 6. ตัวต้านทาน โดยกำหนดหลอดไฟ LED ดังนี้ครับหลอดไฟสีเขียวให้รถผ่านได้หลอดไฟสีเหลืองให้รถชะลอส่วนหลอดไฟสีแดงให้รถหยุดครับขั้นตอนการทำงานมีดังนี้ค่ะขั้นตอนแรกเรามาดูโค้ดกันก่อนนะคะโค้ดก็คือเราจะกำหนดไฟสีเขียวก็คือ7 วินาทีไฟสีเหลือง2 วินาทีไฟสีแดง5 วินาทีโดยเราจะเรียงลำดับนะคะคือให้กับวงจรเล่นวนซ้ำนะคะก็คือถ้าเราเปิดไฟสีเขียวก็คือไฟสีเหลืองกับไฟสีแดงจะปิดแต่ถ้าเราเปิดไฟสีเหลืองไฟสีแดงกับไฟสีเขียวก็จะปิดแต่ถ้าเราเปิดไฟสีแดงไฟสีเขียวกับไฟสีเหลืองเราจะปิดนะคะโดยเราจะเล่นลำดับเห็นไหมคะคือไฟสีเขียวจะเป็นอันดับแรกก็คือรอจนกว่าจะแล้วก็มันจะไปไฟสีเหลืองไฟสีแดงแล้วมันจะวนกลับมาเป็นไฟสีเขียวนะคะดูเลยค่ะตามแบบการจำลองผลการทดลองพบว่าโมเดลมีความเสถียรสามารถควบคุมการทำงานหลอดไฟ LED ตามระยะเวลาที่กำหนดระบบสัญญาณไฟจราจรในโครงงานนี้ยังเป็นแบบควบคุมกำหนดเวลาซึ่งยังไม่สามารถเปลี่ยนระยะเวลาแสดงไฟตามสภาพการจราจรจริงได้ข้อเสนอแนะนะครับ 1. สามารถพัฒนาให้ปรับเวลาไปตามปริมาณรถ 2. เพิ่มอุปกรณ์เสริมเช่นปุ่มกดคนข้ามถนนหรือเซ็นเซอร์ตรวจจับรถ 3. ต่อยอดเข้าสู่ระบบควบคุมอัตโนมัติหรือเมืองอัจฉริยะในอนาคตนะครับวันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้หากผิดพลาดประการใดก็สามารถชี้แนะได้ค่ะขอบคุณค่ะ